มันไม่มีเพื่อนแล้วมันบอกพี่มุกไปกินเป็นเพื่อนหน่อยสิแบบว่าผมอยากสั่งเยอะๆผมอยากสั่งเยอะๆอ่ะไปพี่ชอบต้องอยากสั่งเยอะๆสั่งเยอะๆสันดานผมคือชอบสั่งไว้ก่อนใช่แล้วกินไม่หมดก็เลยเราต้องหาคนที่กินจุไว้ชอบคนแบบไหนชอบคนน่ารักครับชอบคนมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าข่ายเพราะว่าฉันสวยเกินผมกลับแล้วนะอยู่ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเมาส์วันนี้แบบจริงจังแบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นแบบรายการเล่นๆนะจริงจังหน่อยสวัสดีพระเอกที่มาแรงมากที่สุดในตอนนี้สำหรับในใจพี่มุกสวัสดีครับณนนท์ค่ะสวัสดีครับไม่ต้องตบมือด้วยหรอตบมือให้เลยไม่รู้มันวัดถ้าจะเข้าอย่างนี้แล้วมันก็ต้องตบแล้วแหละตอนนี้แบบซีรีส์ดังมากไม่รู้ครับไม่รู้เลยครับบ้าบอมันก็คนดูเยอะแหละก็คนดูเยอะมันก็ไม่ได้ถ่อมตัวแต่หมายถึงว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นใช่เฮ้ยมันแววอ่ะทำไมหรอทำไมไม่เห็นเหมือนวันนั้นเราไม่ชวนมาด้วยอ่ะไม่ชวนเขามาด้วยหรอเราจะอยู่ด้วยกันตลอดทุกวันไม่ได้ทุกวันนี้เดือนหนึ่งเนี่ย15 วันก็ต้องอยู่กับมันแล้วเราก็ต้องอยู่ห่างๆกันบ้างให้มันคิดถึงกันบ้างเราจะอยู่กันทุกวันให้คิดถึงกันบ้างถามแทนคนดูว่าณนนท์เข้าวงการมาจากอะไรบ้างเข้าวงการมาจากโฆษณาครับโฆษณาภาพนิ่งทีวีซีแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโฆษณาต่างประเทศด้วยโฆษณาในประเทศด้วยจะบอกว่าพ่อณนนท์เป็นนักแสดงมาก่อนก็เลยทำให้แบบณนนท์ก็แบบเหมือนก็ต้องเหมือนเข้าวงการมาด้วยป่ะเหมือนเห็นพ่อเล่นจริงๆคนที่เอาเข้าวงการเนี่ยคือแม่พ่อไม่อยากให้เข้าพ่ออยากให้เรียนให้จบอะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วค่อยจะเข้าค่อยว่ากันแต่แม่อยากให้เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตั้งแต่เด็กก็เลยพ่อแม่ก็ทะเลาะกันว่าจะเอาเข้าไม่เอาเข้าจะเอาเข้าไม่เอาเข้าจะยังไงดีใช่ก็เลยตอนเด็กๆแม่ก็เลยจะเป็นคนพาไปแคสอะไรอย่างเงี้ยพาแบบไปวันนึงก็แบบแคส4-5 งานอะไรอย่างเงี้ยแบบวิ่งแคสในแบบในทาวินทาวอย่างเงี้ยก็แบบวิ่งไปส่งไปสมัครแล้วก็นั่งรอแล้วอันนี้เรียกก่อนอันนี้ก็วิ่งไปแคสแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งแคสอะไรอย่างเงี้ยวิ่งใช่เมื่อก่อนทาวินทาวคือแบบเวลาไปครั้งนึงเหมือนได้แคสหลายงานใช่เพราะว่าเฮาอยู่ประมาณแบบ20 กว่าเฮาเลยนะใช่เราก็ลองเข้าไปก่อนวันนี้ไม่ได้แคสผู้หญิงค่ะมาทำไมแล้วมุกจะเล่าเรื่องแบบพ่อแม่ณนนท์นิดนึงคือเวลามุกเจอแม่ที่ไหนนะแม่ก็จะเดินมาจับแขนแม่มีอะไรคะจับแขนแล้วเหรอพี่มุกฝากณนนท์ด้วยนะลูกเขาเรียกพี่มุกฝากณนนท์ด้วยนะลูกมุกก็แบบอ๋อค่ะแม่หนูจะช่วยอะไรได้ค่ะแล้วเวลาเราก็ถ่ายละครกับพ่อจับมาแขนเหมือนกันพี่มุกฝากณนนท์ด้วยนะลูกเหมือนกันเลยมุกก็บอกว่าณนนท์ฉันถ่ายกับพ่อแกแล้วน้องบอกว่าฝากพ่อด้วยมุกบอกไม่ฝากทุกคนแล้วมุกก็คือโอเคได้ค่ะเสร็จปุ๊บมุกก็ยืนเต้นลูกทุ่งของมุกในกองค่ะเสร็จปุ๊บพ่อบอกว่าโอ้พ่ออยากจะโทรหาณนนท์บอกว่าฝากพี่มุกด้วยพี่มุกบ่นณนนท์เยอะไหมไม่บ่นเยอะไหมเยอะบ่นทุกรอบบ่นทุกช่วงนะไม่ก็บ่นแล้วหรอบ่นทุกรอบเวลามีอะไรแล้วโดนหูชาเลยเวลามีเรื่องอะไรคือทำไมณนนท์อย่างนี้ทำไมกลับบ้านดึกทำไมเพราะว่ามุกกลับบ้านดึกยังบ่นเลยบ่นเหมือนแม่เลยวันนี้อ้าวก็ใช่ไงฉันเป็นแม่แกก็คิดดูว่าแบบคุยเล่นกับณนนท์พิมพ์ไลน์คุยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมพอประมาณช่วง2 ทุ่มก็จะเปลี่ยนไปเป็นคุยกับแม่ในไลน์ณนนท์แล้วเพราะว่านอนแล้วเป็นนนนี่เล่นแทนมุกก็จะเป็นโอเคค่ะแม่โอเคค่ะนนนี่อะไรเงี้ย2 ทุ่มณนนท์ไปนอนแล้วว่าเราคิดดูว่าทุกวันนี้มันแบบตี 1แล้วแบบณนนท์ยังไม่กลับบ้านณนนท์ไปไหนแล้วตี 1แล้วนะอย่างเงี้ยแต่ตอนที่เราก็อยู่ถึงตี 4นะแต่ว่าณนนท์ตี 1ต้องขับแล้วมันดึกมากแล้วไงแล้วคลิปคุณที่แบบคุณไปเฝ้าเขาที่สนามฟุตบอลเล่าให้ฟังหน่อยสิณนนท์วันนั้นเราไปกินข้าวกันใช่ป่ะไปกินข้าวกันก่อนแล้วคราวนี้ก็แบบว่าพูดก่อนว่าไปกินข้าวเนี่ยฉันก็ไม่ได้จะไปมันบอกว่าเจ๊ไม่มีใครไปด้วยแต่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วใช่ไม่เจอกันนานแล้วก็แบบว่าก็นัดมาเจอกินข้าวกันหน่อยแล้วก็กินแล้วก็เวลามันไม่ทันไปนั่งรอสนามฟุตบอลแล้วก็เดี๋ยวไปส่งบ้านมันก็ใกล้บ้านสนามบอลอยู่ตรงนี้เองอยู่ขับวนมานิดเดียวถึงบ้านโถครับเดียวณนนท์เล่าแบบวงการบันเทิงมากขอเล่าจริงๆนะมันไม่มีเพื่อนแล้วมันบอกพี่มุกไปกินเป็นเพื่อนหน่อยสิแบบว่าผมอยากสั่งเยอะๆอ่ะไปพี่ชอบต้องอยากสั่งเยอะๆสั่งเยอะๆมันสั่งเยอะอยู่นะไม่นิสัยผมไม่นิสัยผมไม่ได้นิสัยสันดานผมคือชอบสั่งไว้ก่อนใช่แล้วกินไม่หมดก็เลยเราต้องหาคนที่กินจุไว้
มันก็เลยแบบเจ้ไปกับผมหน่อยผมว่าโอเคว่างอยู่พอดีไปจริงๆผมไปส่งเจ้ได้นะผมไปส่งเจ้ได้โอ้ให้คนรถกลับไปเลยบอกให้คนรถกลับด้วยให้คนรถมุกกลับก็คนรถก็กลับไปพอขับรถเสร็จปุ๊บก็กำลังจะแบบไปส่งมุกที่บ้านใช่ไหมครับผมต้องดูดวงก่อนว่ะผมนัดดูดวงเลย ผมนัดดูดวงโอเคผมนัดดูดวงแม่ผมจองไว้ให้อะไรเงี้ยฟ้ามืดแล้วจอดเจ้จดให้ผมเลยดิคะจดดวงให้ด้วยนั่งจดดวงณนนท์จะเป็นยังไงอินถามเรื่องนี้ดิณนนท์งานปีหน้างานปีหน้าถามวิเคราะห์ต่อณนนท์นี่อย่าเพิ่งทำอะไรนะวิเคราะห์เสร็จปุ๊บโอเคส่งเจ้กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวเจ้แคปส่งให้ณนนท์นะดวงทั้งหมดนั่งรถกลับบ้านเฮ้ยผมไปเตะบอลไม่ทันแล้วว่ะเพราะมีเตะบอลด้วยเหรอมันบอกว่าผมนัดเตะบอลเอาไว้แต่ผมแบบคำนวณเวลาผิดดูเวลาผิดอะไรสักอย่างเจ้ไปรอผมที่สนามฟุตบอลได้ไหมชีวิตกูเหมือนข้ามบ่วงอะไรก็ไม่รู้ เราก็ต้องฝึกไว้ไงเวลาแบบไปนั่งรอผู้ชายเตะบอลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเวลาวันใดวันหนึ่งเจ๊มีแฟนที่เป็นคนที่เตะบอลมีเตะบอลเป็นงานอดิเรกเราก็ต้องไปนั่งรอนั่งเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกไว้ก่อนแฟนเป็นนักบอลนี่กูไม่รู้มีเมื่อไหร่ไม่มันอาจจะไม่เร็วๆนี้ไม่มีเลยอ่ะมีอะไรแบบในเรื่องที่แบบอยากคุยกับเขาอีกไหมเพราะถ้ามุกไม่เผาแล้วมันจะเผามุกกลับไม่มีเรื่องเผาไม่มีเราเป็นคนดีพี่มุกกินเก่งไหมฮะหยุดกินตอนไหนบ้างนี่วันมุกวันนี้กับแจนเฮ2คนที่ไม่เคยหยุดกินเลยคือถ้าสมมติว่าไปงานด้วยกันเจอมองรอบหนึ่งโอเคตอนเช้ากินข้าวหันไปปกติแต่งหน้ากลับมายังกินข้าวอยู่แล้วเราก็แต่งตัวกลับมาเป็นคนที่แบบเราก็ยังกินข้าวอยู่เดี๋ยวอันเดิมยังไม่หมดหรอเปล่ากล่องที่3แล้วถ้าสมมติแบบมันมีโซนแบบมีโซนแต่งหน้าโซนห้องแต่งตัวโซนขนมโซนข้าวแจนเฮจะเดินวนไปอยู่ตรงนั้นและอีกคนหนึ่งที่เดินเคียงคู่ไปด้วยก็คือบุ๊กอะไรนี่ก็เลยว่าหยุดกินตอนไหนบ้างในโลกของเรา2คนไม่มีใครมีปัญหากันเลยเราซัพพอร์ตกันคือไม่มีปัญหาหรอกไม่มีปัญหาแต่แค่คือมันไม่อิ่มหรอกถามสเปคหน่อยชอบคนแบบไหนชอบคนน่ารักครับชอบคนแบบชอบคนมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยฉันสวยเวอร์ไม่ต้องมองหน้าน้องด้วยไม่เข้าข่ายเพราะว่าฉันสวยเกินผมกลับแล้วนะอยู่ต่อประมาณไหนวะเพราะว่าเป็นคนแบบคนเหงาแบบ2050 2060เลยนะเพราะว่าแบบเวลาเพื่อนนัดอะไรก็ไปนะแต่ยกเว้นมุกอะไม่คือเราชอบนั้นว่าจังหวะนั้นลกจังหวะแบบมีงานจังหวะช่วงแบบแน่นอาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยแบบไม่มีวันว่างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคือปกติจริงๆมันไม่ได้เป็นคนเหงาขนาดนั้นคืออยู่คนเดียวได้แต่แค่เวลาเพื่อนชวนไปไหนอะเราก็ไปแต่พอดีเพื่อนเราเยอะลูกชายเป็นคนเฟรนลี่ก็แบบว่าพี่ว่านชวนไปไหนก็ไปครับพี่แล้วพี่ว่านหน่อยแล้วเราเริ่มรู้จักกับพี่ว่านได้ยังไงโอเคไม่คือก่อนหน้านี้คือผมแบบว่าไปหาหมออะไรเงี้ยหมอก็บอกเป็นโรคนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ยช่วงนอนไม่หลับก็เหมือนแบบเปิดทีวีดูไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบดูนอนบ้านเพื่อนดูประชาชื่อของพี่ว่านอะไรเงี้ยแล้วแทนที่แบบว่าก่อนนอนมันจะฟุ้งอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเริ่มนิ่งลงเริ่มอะไรเงี้ยเราก็เลยสามารถหลับได้เราก็เลยติดตามพี่ว่านเลยอะไรเงี้ยแบบฟังแล้วบางทีเราฟังใครก่อนนอนนะเราจะแบบรู้สึกชอบฟังแบบฟังเพลงแบบไล่ตั้งแต่อัลบั้มแรกฟังทุกเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนตอนนั้นยายผมแปมบอกยายว่ายายอยากเจอพี่ว่านเลยยายรู้จักพี่ว่านบอกยายไปด้วยใช่แล้ววันนั้นวันแรกที่เจอพี่ว่านคือเหมือนตอนนั้นไปกินข้าวที่อีสต์วิวพอดีพี่ว่านไปถ่าย MV โสดทัศนศึกษาก็เหมือนแบบรู้จักเจอครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอครั้ง2ก็คือเหมือนแบบว่าวันนั้นยายไปถ่ายแล้วหลังจากนั้นก็แบบเริ่มได้คุยกับพี่ว่านอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านก็ชวนไปไลฟ์ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเหมือนหลังจากนั้นก็แบบค่อยๆเริ่มสนิทกันมาอะไรอย่างเงี้ยเดินทางมาเพื่ออะไรครับวันนี้มาหาพี่ครับแต่จริงๆผมมาเพื่อมาหาพี่เท่านั้นแล้วมีติ่งอะไรอีกติ่งฟุตบอลฟุตบอลตอนเด็กๆก็สะสมการ์ดฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาตังค่าขนมไปซื้อแล้วก็ไม่มีตังไปกินขนมที่โรงเรียนจริงเหรอยอมอดแล้วแบบมันเป็นแบบสมุดใหญ่อะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบว่ามันมีพรีเมียร์ลีกมี20 ทีมแล้วคราวนี้เราก็ทีมนึงมันมีให้ประมาณแบบ20 คนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ400 กว่าใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนสะสมจริงจังแล้วเราก็อยากให้ครบสุดท้ายก็ไม่ครบนะแต่มันก็มีแบบใบที่แบบใบแร่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเราเก็บอะไรมานานๆเราจะรู้สึกแบบภูมิใจอะใช่แต่ทุกวันนี้หายไปไหนไม่รู้เขาอุตส่าห์ปิดให้มันดีๆเข้าเรื่องนี้ดีกว่าอะไรทำงานกับโอมเป็นยังไงบ้างเพราะว่า
สนิทกันมาก่อนมากๆอยู่แล้ว สนิทกันมากอยู่แล้ว ใช่สนิทกันมันก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เล่นแบ็คลิสต์ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าบ้านหมู่บ้านอยู่ตรงข้ามกัน อยู่ใกล้กันด้วย ใช่อยู่ใกล้กัน ดง ก็เลยแบบเวลาแบบไปทำงานก็แบบว่าติดรถไอ้โอมไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลากลับก็กลับมาแล้วก็แบบแม่ก็ไม่ต้องไปรับก็เดี๋ยวกลับกับไอ้โอม แม่ไม่ต้องมาลา ใช่ เนื่องจากว่าคนอยากรู้เรื่องของมุกกับณนนท์แบบเยอะมาก ทุกคนสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้นั่นคือใคร ผู้หญิงคนนี้คือใครในชีวิตณนนท์ มีความสัมพันธ์อย่างไรกัน นั่นแหละ เราก็เลยชวนณนนท์มาเลยแบบเราก็มาพูดคุยกันให้ทุกคนเห็นว่าในความสัมพันธ์เป็นแม่ลูกจริงๆนะถึงแม้ว่ามันจะแบบห่างมันดูเหมือนไม่ห่างกันมากเนาะแต่ว่า ใช่ไม่ห่าง ห่างเท่าไหร่ 4 ปี ใช่ 4-5 ปี 4 ปีอาจจะผ่านช่วงแบบรักนาเป็ดโง่แบบช่วงที่เขาตัวน้อยกว่าเรา ช่วงที่เราต้องแบบณนนท์นอนเร็ว เขาขำดีนะคนน้อย ๆแต่เขาไม่โอเคนะเขาไม่โอเคนะหมายถึงว่าเขาแบบผมโตแล้วอย่ามาเรียก ไม่เรื่อง อย่ามาเรียกว่าลูก มันต้องเป็นเด็กที่พยายามจะโตนะ เราต้องเซนต์มาเซนต์แต่ตอนนี้ว่าเราไม่เด็กแล้วใช่ เป็นไงล่ะ มุกเป็นคนผิดเองใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวเราดูต่อพาร์ทหน้านะคะเพราะว่าเรื่องเราวมันเยอะมากจริงๆณนนท์ฝากผลงานก่อน ฝากติดตามช่องที่เป็นเอ็นนะครับผม ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามรออัลบั้มนะครับแล้วก็งานต่อไปนะครับในภายภาคหน้า ฝาก IG ด้วยตริ้ง ครับ อ่ะ IG ขึ้นครับ ร้านเสื้อผ้า ร้านอะไรไหม ร้านมีเด็กเฟกครับ อืม เด็กเฟกแต่ให้นนนี่พยายามทำอยู่เพราะว่า ธุรกิจครอบครัวครับนนนี่ทำผมขายก็ อยู่กันเป็นครอบครัว นนนี่ก็ติ๊กไม่ต่างกับผมหรอกครับแต่งเพลงผม2 ปีเสื้อนนนี่ผมขอมา6 เดือนแล้วยังไม่ได้เลย แฟนคลับก็บอกว่าทำเสื้อลายใหม่สักทีกดดันนนนี่จะกดดันผม ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ ว่าแบบว่าจะคุยกันเรื่องอะไร ก็ยังมีเรื่องราวอีกเยอะเนาะ ไม่เยอะ เอ้ยพูดให้มันเยอะดิ เขาจะได้ตาม EP หน้า มา มาวัน วัน นี้ นี้ แล้วจาก